ทีมงานผีเอ็นโคยนะคะวันนี้เราลงพื้นที่ตัวเช็คสุขภาพปลาคาร์ฟย่างดอนเมืองวันนี้ทีมงานเราก็ฉีดยาปลาแข่งกับพายุฝนที่กำลังจะโหมกระหน่ำเลยนะคะบ่อนี้นะคะปลาป่วยนะคะเนื่องด้วยที่ว่าสภาพอากาศประเทศไทยนะคะบางทีก็ร้อนจัดบางทีก็ฝนตกเนี่ยทำให้ตัวปลาเนี่ยภูมิตกและปรสิตกับแบคทีเรียจู่โจมปลาได้ง่ายนะคะทางลูกค้าเลยให้ทางผีเอ็นโคยเนี่ยเข้ามาทำการนะคะไล่ตัวเช็คสุขภาพปลาคาร์ฟทั้งบ่อนะคะพอเราตักมาแล้วอาการที่เราเห็นได้ชัดเลยนี่น้องมีอาการตัวแดงคีบแดงนะคะเส้นเลือดครึ่งอย่างเห็นได้ชัดแล้วตามตัวเนี่ยก็มีเป็นบาดแผลด้วยนะคะพอเราวางยาสลบปลาเรียบร้อยแล้วนะคะด้วยเพียงเอ็นโคลอนนะคะเรามาทำการนะคะฉีดทิปกิ้งกับวิตามินเนี่ยเข้าไปบำรุงรักษาอาการอักเสบภายในตัวปลานะคะพอเราทำการฉีดยาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการทำแผลตัวปลาได้เลยนะคะทางพีเอ็นโคยนี่เราใช้ใบมีดนะคะค่อยๆขูดบาดแผลนะคะแล้วก็ตามด้วยกรรไกรนะคะตัวนี้ก็ค่อยๆตัดบริเวณแผลที่อักเสบออกนะคะเครื่องมือของทางพีเอ็นโคยเนี่ยเราผ่านการฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยเลยนะคะลูกค้ามั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยกับน้องปลาแน่นอนนะคะพอเราทำแผลเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทาตัวเบตาดีนนะคะแบบครีมนะคะข้อดีของเบตาดีนแบบครีมเนี่ยก็จะดีกว่าแบบน้ำนะคะด้วยที่ว่าเนี่ยเขาเป็นครีมแบบนี้เลยนะคะเราก็สามารถเนี่ยทาบริเวณบาดแผลไปได้เลยแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะเพื่อให้ตัวเบตาดีนเนี่ยซึมเข้าไปกับผิวของปลานะคะเดี๋ยวเราก็เอาน้องเนี่ยไปอัดออกซิเจนเพื่อให้น้องฟื้นตัวจากฤทธิ์ยาสลบได้เลยค่ะพอฟื้นแล้วเราก็ปล่อยลงบ่อเลี้ยงให้น้องว่ายกลับไปอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะคะทุกครั้งหลังฉีดยาปลาอย่าลืมใส่คู่หูดูโอยาสามัญประจำบ่อด้วยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจบริการติดต่อผีเอ็นโคยได้เลยค่ะ